วัสดีครับวันนี้อยู่กับผมใน PS1663นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมจับสัตว์ที่หายไป EP ที่2นะครับเฮ้ยวันนี้จับสัตว์ที่หายไป EP ที่2ถ้าใครดู EP แรกแล้วก็คงรู้หลักการนะครับนี่วันนี้ต้องจับสัตว์ตัวใหม่ให้ได้เลยจับสัตว์ตัวใหม่โอ้ยต้องระวังจระเข้เลยนะครับมันจะทำให้เราตายมันจะกินหรือว่ามันจะขวางทางเราเนี่ยแหละโอ้ยโดนกินเลยแล้วแบบจริงๆจังๆละนี่ตื้อแฮปปี้โอ้ยเอาโอ้ยไปอันนี้ต้องมาจับสัตว์หรือว่าทำเงินให้ครบ 1,000 บาทนะครับโอ้ยเอาตัวนี้แหละไม่ต้องเปลี่ยนละอุ้ยเกือบโดนกินโอ้นิดเดียวเฉียดโดนเกือบโดนกินเอากดไม่ทันเอาอะไรวะมาเอาเฮ้ยจะแบบจริงๆเลยจังๆละเฮ้ยเก็บตังค์ไปด้วยตังค์นี่สำคัญนะครับเอาไว้อัปเกรดชิบหายไปทางไหนก็โดนกินหมดโอ้ยปิดกั้นทางเราทำไมไม่รอละเฮ้ยไม่รอไม่ยอมให้กินอีกครั้งเราไม่โง่แล้วนะเราไม่โง่แล้วเราก็จะไม่ฉลาดแค่กลางๆก็พอแล้วงอยังไงล่ะเจ๋งไปเลยขอเจอตัวใหม่2 ตัวจะเป็นอะไรที่ดีมากตัวใหม่ทุกคนทำไมถึงไม่เปิดเสียงตัวใหม่อัดคลิปอยู่ฮิปโปนี่ฮิปโปลงน้ำโอ้ยลงน้ำบ่อยเย้เฮ้ได้ฮิปโปได้แล้วได้ฮิปโปได้ฮิปโปบาดาฮิปโปได้ฮิปโปอ๋อฮิปโปแล้วบูนเบาเสียงอัดคลิปอยู่แหมฮิปโปได้ฮิปโปแล้วนี่เฮ้ยบูนเฮ้ยไปเลยเร็ว
อยากได้ตัวใหม่อยากได้ตัวใหม่จะเอาไปอัปเกรดเงินได้เงินจะได้เพิ่มขึ้นมาเลยนะโอ้โหสุดหน้าจอนี่โอ้ยมันแอมกูล็อกโอ้ยไม่ยอมยังไม่เอาฮิปโปเดี๋ยวนะเส้นทางมันคุกคลักคิกโคอ้าวชิบหายละฮิปโปโอ้ยจระเข้ไหมเอ้าโอ้อะไรเนี่ยโอ้จะได้จระเข้ใหม่อยู่แล้วโอ้ยลำควรเลยไปแม่จะได้จระเข้ใหม่โอ้ไม่ใช่ฮิปโปเลยนี่หว่าจะได้จระเข้ใหม่แล้วอ่ะแม่ทีเดียวก็จะได้จระเข้ใหม่อ่ะแต่มันเผลอพลาดไปโอ้ต้องได้อีกตัวนึงอ่ะต้องได้ดิอีกตัวนึงฮิปโปก่อนลงนะโอ้ยก็นึกว่าจะพ้นนี่อย่าเลยชุบเร็วไม่ยอมให้เหวี่ยงไปเร็วคูเจอตั้ง2 อันเลยโอ้ยกระโดดข้ามอย่าเบียดมาฝั่งนี้อย่าเบียดมาเงินเอาเงินเป็นหลักตัวเล็กที่ของสามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้นะครับแต่จะไม่สามารถกระโดดข้ามไม่ทันผมคิดว่าไม่ทันโอ้ยโดนนั่งทับเลยดูคลิปได้ตังค์59 บาทก็ดูไปไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวเย่มาแล้วนะครับกลับมาแล้วโอ้ยเสียดายมาขอเลยจับจระเข้แบบจริงจังโอ้ยเมื่อกี้นอนเล่นนอนไงมาเลย let's go ไปเลยยิ่งจับสัตว์ได้มากเท่าไหร่นะครับก็จะเอาไปคูณเงินแล้วเราก็จะได้มาเก็บไม่ต้องมาเก็บไอ้ของพวกนี้ก็ได้นะครับมาเก็บไอ้ของพวกนี้มันจะช้าแล้วโอกาสหาเจอจะยากโอกาสเก็บก็ยากนิดหน่อยยากตีดนึงแต่บางทีก็ยากนะมันจะชอบชิดไว้นี่เตะอ้าวผมถือจนสุดหน้าจอแล้วเนี่ยนี่ได้ตังค์เนี่ยสำคัญตัวเอากดลากมาแล้วไม่ลากไปอะไรวะโอเคตั้งอ้าว
เกรดก่อนก็ได้อัปเกรดอันนี้แหละเอาตามให้มันบอกนี่แหละอาจจะดีตัวนี้ตัวนี้ดิตัวนี้ตัวนี้แหละเจ็บมาเลยจระเข้ตัวใหม่มาตัวใหม่มาเวียงไปถึงเอาโอ้ยถ้ามีคำถามอะไรก็ถามใต้คลิปนะครับโอ้ยถ้าเลี้ยวก็ชนอีกแม่งเขาไม่ให้เราไปเลยนี่ตัวนี้แหละไม่งั้นไม่ถึงนี่ตัวนี้ดีกว่านี่เตะกระทืบเท้าเขาแหละถึงระดับนี้ถึงด่านที่มีสัตว์ใหม่นั่นคือจระเข้ของเราต้องมองกวาดสายตาไปทุกที่ทุกทางโว้ยเกือบโดนกินตัวใหม่เอา2,000แล้วได้ฮิปโปตัวใหม่ฮิปโปมาไหมอุ้ยโอ้ยนี่กดเลยนี่ไม่ยอมแพ้พ่ายไม่ยอมต้องได้ตัวใหม่ก่อนไม่ยอมหรอกไม่ยอมอย่าเร็วดิไม่ทันชึบโอ้ยเสียดาย3,500แล้วเจ็บมือให้มีคำถามอยากถามอะไรก็ถามมาได้ข้างล่างนะครับโอเคตอนนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย